Hello everyone. Today would like to present about science project and the research turned the light on off from a distance. And now, uh, let me start off by introducing myself. Okay, my name Narishan Sutin. I'm from Matayom 504 and my number is 6. I'm doing this alone in this project. โอเคครับผม ที่มาและความสำคัญของโครงงานนะครับเนื่องจากว่าในปัจจุบันนะครับเกษตรกรส่วนมากนะครับหันมาปลูกทุเรียนกันเยอะซึ่งทุเรียนเนี่ยเป็นพืชที่ต้องใช้น้ำอย่างสม่ำเสมอเลยนะครับเราจึงจำเป็นต้องให้น้ำในทุกช่วงครับผมแล้วก็เนื่องจากว่าเกษตรกรบางส่วนนะครับมีงบประมาณที่ไม่เพียงพอหรือมีทุนต่ำนะครับเขาไม่สามารถจ้างแรงงานในการรดน้ำทุเรียนได้ดังนั้นแล้วเขาจึงจำเป็นต้องการอุปกรณ์ที่ผมจะสร้างต่อไปนี้นะครับซึ่งอุปกรณ์นี้จะสนับสนุนพวกเกษตรกรที่ไม่มีต้นทุนที่สูงมากนักเขาสามารถเปิดปิดน้ำจากระยะไกลได้นะครับผมและจะเป็นการลดค่าใช้จ่ายไปในตัวด้วยส่วนวัตถุประสงค์นะครับคือเพื่อออกแบบระบบเปิดปิดน้ำจากระยะไกลเพื่อสร้างระบบเปิดปิดน้ำจากระยะไกลได้และเพื่อทดสอบระบบเปิดปิดปั๊มน้ำจากระยะไกลครับผมส่วนประโยชน์นะครับประโยชน์ที่เราจะได้รับคือการทำระบบเปิดปิดน้ำนะครับจากระยะไกล2สามารถควบคุมการรดน้ำต้นไม้จากระยะไกลได้3ประหยัดเวลาในการรดน้ำต้นไม้นะครับต่อไปคือขั้นตอนการดำเนินการนะครับผมก็คือเราจะต้องทำการลงโปรแกรมในแผงวงจรที่เรามีก่อนนะครับก่อนจะนำแผงวงจรนั้นไปต่อเข้ากับอุปกรณ์วงจรไฟฟ้าที่เราเตรียมไว้ซึ่งเป็นทั้งตัวรับขออภัยครับซึ่งเป็นตัวรับส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นตัวส่งสัญญาณครับ ส่วนผลการดำเนินการที่ได้มานะครับก็คือเราทำการทดลองแล้วว่าการส่งสัญญาณนะครับสามารถได้ในระยะดังนี้ครับคือ25เมตร50เมตรและ75เมตรครับส่วน100เมตรไม่สามารถรับสัญญาณได้นะครับต่อไปคือสรุปและอภิปรายการดำเนินการและข้อเสนอแนะครับผลการดำเนินต่อไปครับผลการทดลองนะครับการทดลองของเรานะครับสรุปได้ว่าเราสามารถส่งสัญญาณได้แต่ไม่เกิน100เมตรครับส่วนข้อเสนอแนะนั้นข้อเสนอแนะนะครับก็คือข้อสันนิษฐานที่ตั้งเอาไว้เป็นจริงนะครับก็คือ เราสันนิษฐานว่าเราสามารถส่งสัญญาณออกไปได้นะครับเพื่อทำให้ไฟอีกฝั่งหนึ่งติดแต่ข้อเสนอแนะอีกอย่างหนึ่งก็คือเนื่องจากเรามีงบประมาณในการทำโครงงานที่น้อยเราจึงไม่สามารถซื้ออุปกรณ์ขยายสัญญาณขนาดใหญ่ออกมาได้นะครับผมซึ่งมันมีมูลค่าสูงนะครับสำหรับการนำเสนอโปรเจกต์วิทยาศาสตร์ในครั้งนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ